แมงกะพรุนสีฟ้าบนเรือนไม้แบบนี้เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะว่าคือสัญลักษณ์อะไรจริงๆแล้วน้องไม่ใช่แมงกะพรุนนะคะแต่คือสัญลักษณ์ของไฟสูงซึ่งมีไว้ใช้ตอนถนนมืดๆเพื่อทำให้คนขับมองเห็นถนนได้ชัดเจนขึ้นแต่ห้ามเปิดตอนที่มีรถอยู่ด้านหน้าหรือมีรถสวนมานะคะเพราะจะทำให้ไฟแยงตาคนขับและเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นั่นเองมันจ้าซะเหลือเกินเพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็ครถของทุกคนนะคะว่าเผลอเปิดไฟสูงไว้หรือเปล่าอยากรู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้กดติดตามเวสเซอร์วิสไว้ได้เลยค่ะ